ติดด้วยครับกัด2 ทีด้วยตัวนี้โอ้โหโหดจริงครับตัวนี้เอาใบหลิวหลุดเลยกัดโหดจัดครับตัวนี้สลิงขาดเลยครับตัวนี้กัดซะนี่ดูครับดูตัวพอกับคันเบ็ดเลยครับใหญ่กว่าคันเบ็ดหน่อยเดียวตัวเล็กกว่าเหยื่ออีกครับตัวผมเล็กมากครับตัวนี้เล็กที่สุดเล็กใหญ่ติดหมดครับกบยานะโชคอ่างทองโอ้โหเต็มเลย วัดกระเด็นขึ้นมาเลยครับหมายก็เป็นหมายข้างทางนะครับหมายนี้เป็นหมายแหนสวยครับฝากด้วยนะครับกบยางนะโชคอ่างทองยอดมากครับผมเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน